I just want to tell you my story. I spend a lot of time teaching adults how to use visual language and doodling in the workplace. And naturally, I encounter a lot of resistance, right? Because it's sort of considered to be anti-intellectual and counter to serious learning. But I have a problem with that belief because I know that doodling has a profound impact on the way that we can process information and the way that we can solve problems. So I was curious about why there was a disconnect between the way that our society perceives doodling and the way that the reality is. So I discovered some very interesting things. ฉันให้คุณฟังฉันใช้เวลาอย่างมากเพื่อสอนผู้ใหญ่ให้ใช้ภาษาภาพและวาดรูปเล่นหรือวาดรูปเล่นเรื่อยเปื่อยในที่ทำงานและก็เป็นธรรมดาฉันได้รับแรงต่อต้านมากมายเพราะมันถูกมองว่าเป็นแนวคิดที่เป็นปฏิบัติต่อการใช้ภูมิปัญญาและขัดแย้งต่อการเรียนรู้อย่างจริงจังแต่ฉันไม่เชื่ออย่างนั้นเพราะฉันรู้ดีว่าการวาดรูปเล่นเรื่อยเปื่อยมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความสามารถในการประมวลข้อมูลของเราและต่อการคิดแก้ปัญหาต่างๆฉันจึงอยากรู้ว่าทำไมสิ่งที่สังคมเข้าใจเกี่ยวกับการวาดรูปเล่นจึงเป็นคนละเรื่องกับความเป็นจริงแล้วฉันก็ได้พบบางอย่างที่น่าสนใจมากFor example, there is no such thing as a flattering definition of a doodle. ตัวอย่างเช่นไม่เคยมีคำนิยามในแง่ดีสำหรับคำว่า doodle เลย In the 17th century, a doodle was a simpleton or a fool, as in Yankee Doodle. In the 18th century, it became a verb and it meant to swindle or ridicule or to make fun of someone. In the 19th century, it was a corrupt politician, and today we have what is perhaps our most offensive definition, at least to me, which is the following.To doodle officially means doodle หมายถึงคนโง่หรือคนซื่อบื้อเหมือนกับในเพลง Yankee Doodle ในศตวรรษที่ 18 มันกลายมาเป็นคำกริยาที่หมายถึงการหลอกลวงการเย้าเย้ยหรือการล้อเลียนผู้อื่นในศตวรรษที่ 19 มาหมายถึงนักการเมืองฉ้อโกงและทุกวันนี้เรามีคำนิยามที่อาจจะรุนแรงที่สุดอย่างน้อยก็สำหรับฉันนั่นคือในความหมายอย่างเป็นทางการ doodle หมายถึงto dilly-dally, to monkey around, to make meaningless marks, to do something of little value, substance, or import, and my personal favorite, to do nothing. No wonder people are averse to doodling at work. Doing nothing at work is akin to masturbating at work. It's totally inappropriate. การชักช้าล่ำไรการเอิกอาบเบ้อเบ้อการทำอะไรเรื่อยเปื่อยขี้เกียจการขีดเขียนอะไรที่ไร้ความหมายการมัวไปทำอะไรสิ่งที่ไร้สาระหรือไม่ค่อยมีความสำคัญและที่ฉันชอบที่สุดคือการไม่ทำอะไรเลยไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนไม่ชอบดูเรื่องในที่ทำงานการไม่ทำอะไรเลยในที่ทำงานไม่ต่างกับการช่วยตัวเองในที่ทำงานมันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งAdditionally, I've heard horror stories from people whose teachers scolded them, of course, for doodling in classrooms, and they have bosses who scold them for doodling in the boardroom. There is a powerful cultural norm against doodling in settings in which we are supposed to learn something. And unfortunately, the press tends to reinforce this norm when they're reporting on a doodling scene, of an important person at a confirmation hearing and the like. They typically use words like discovered or caught or found out, as if there's some sort of criminal act being committed.อันนี้ฉันยังเคยได้ยินเรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับนักเรียนที่ถูกครูดุเพราะว่าวาดรูปเล่นในขณะเรียนและเจ้านายที่ต่อว่ารุ่นน้องที่วาดรูปเล่นในห้องประชุมมีขนบธรรมเนียมประเพณีอันทรงพลังที่ต่อต้านการวาดรูปเล่นในกาลเทศะที่เราควรจะเรียนบัญญัติและช่วงไม่ดีเลยนักข่าวมีแนวโน้มที่จะส่งเสริมขนบประเพณีนี้เวลาที่พวกเขาจะรายงานข่าวเกี่ยวกับการวาดรูปเล่นของบุคคลสำคัญในสถานการณ์อย่างเช่นการประชุมสภาพวกเขามักจะใช้คำว่าพบแล้วจับได้แล้วหรือตรวจพบแล้วเรากับว่ามีใครก่ออาชญากรรมขึ้นAnd additionally, there is a psychological aversion to doodling. Thank you, Freud. In the 1930s, Freud told us all that you could analyze people's psyches based on their doodles. ก็มีทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับการวาดรูปเล่นฟรอยด์ขอบคุณค่ะในช่วงคศ1930ฟรอยด์บอกกับพวกเราว่าเราสามารถวิเคราะห์ความรู้เบื้องลึกของคนได้โดยดูจากการวาดรูปเล่น This is not accurate, but it did happen to Tony Blair at the Davos Forum in 2005 when his doodles were, of course, discovered. And he was labeled the following things. Now, it turned out to be Bill Gates' doodle. ที่จริงมันไม่ถูกต้องแต่เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นกับโทนี่แบรนด์ในที่ประชุมเมืองดาวอสในคศ2505เมื่อรู้ว่าดูโดของเขาถูกค้นพบเขาได้รับการวินิจฉัยแบบนี้แต่ต่อมากลับกลายเป็นว่าดูโดนี้เป็นของบิล เกตส์
And Bill, if you're here, nobody thinks you're megalomaniacal. บิลถ้าคุณนั่งอยู่ในนี้ฉันอยากบอกว่าไม่มีใครคิดว่าคุณเป็นพวกโรคจิตแล้วนะ But that does contribute, right, to people not wanting to share their doodles. And here is the real deal. Here's what I believe. I think that our culture is so intensely focused on verbal information that we're almost blinded to the value of doodling. And I'm not comfortable with that. And so because of that belief that I think needs to be burst, I'm here to send us all hurtling back to the truth. And here's the truth. Doodling is an incredibly powerful tool. And it is a tool that we need to remember and to relearn. และนั่นก็ทำให้ผู้คนไม่อยากเปิดเผยรูปวาดดูโดของตัวเองและนี่คือประเด็นสำคัญสิ่งที่ฉันเชื่อฉันคิดว่าวัฒนธรรมของเราให้ความสำคัญกับวจนภาษามากจนเกิดจะมองไม่เห็นคุณค่าของการวาดรูปเล่นซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจความเชื่อแบบนั้นเป็นสิ่งที่ฉันคิดว่าเราควรเปลี่ยนมันไปซะเพราะเราอย่างนั้นฉันจะมาอยู่ที่นี่เพื่อดึงดูดคุณกลับมาสู่ความจริงและความจริงคือดูโดหรือการวาดรูปเล่นเลื่อยเปื่อยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อมันเป็นเครื่องมือที่เราจำเป็นต้องจำและเรียนรู้มันใหม่อีกครั้งSo here's a new definition for doodling, and I hope there's someone in here from the Oxford English Dictionary because I want to talk to you later. Here's the real definition. Doodling is really to make spontaneous marks to help yourself think. That is why millions of people doodle. นิยามใหม่ของคำว่าดูโดฉันหวังว่าในที่นี้จะมีคนที่ทำงานกับพจนานุกรมภาษาอังกฤษฉันจะคุยกับคุณภายหลังนี่คือคำนิยามที่แท้จริงของดูโดจริงๆแล้วคือการวาดเขียนบางสิ่งออกมาจากสัญชาตญาณเพื่อช่วยในการคิดนี่จะช่วยอธิบายว่าทำไมผู้คนจำนวนมากวาดรูปเล่นจนเป็นเรื่องปกติHere's another interesting truth about the doodle. People who doodle when they're exposed to verbal information retain more of that information than their non-doodling counterparts. We think doodling is something you do when you lose focus, but in reality, it is a preemptive measure to stop you from losing focus. ความจริงที่น่าสนใจอย่างเกี่ยวกับการวาดรูปเล่นคนกลุ่มที่วาดรูปเล่นเปิดในขณะที่กำลังฟังข้อมูลจะจดจำข้อมูลได้มากกว่าคนอื่นกลุ่มที่ไม่ได้วาดเรามักคิดว่าการวาดรูปเล่นเป็นการกระทำเมื่อเราสูญเสียความสนใจจดจ่อในสิ่งต่างๆแต่ที่จริงมันเป็นมาตรการสำรองพื้นที่เพื่อไม่ให้เราหลบพ้นจากการจดจ่อในสิ่งนั้น Additionally, it has a profound effect on creative problem solving and deep information processing. There are 4 ways that learners intake information so that they can make decisions. They are visual, auditory, reading and writing, and kinesthetic. Now, in order for us to really chew on information and do something with it, we have to engage at least 2 of those modalities, or we have to engage 1 of those modalities coupled with an emotional experience. The incredible contribution of the doodle is that it engages all 4 learning modalities simultaneously with the possibility of an emotional experience. นอกจากนั้นมันยังมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์และต่อกระบวนการการประมวลข้อมูลภายในมีรูปแบบการเรียนรู้4วิธีที่คนเราใช้รับข้อมูลข่าวสารเพื่อใช้ในการตัดสินใจได้แก่การมองการฟังการอ่านเขียนและการเคลื่อนไหวร่างกายทีนี้เพื่อที่เราจะสามารถย่อยข้อมูลและนำไปใช้ได้นั้นเราต้องใช้รูปแบบการเรียนรู้ดังกล่าวร่วมกันอย่างน้อย2วิธีหรือไม่ก็ใช้วิธีเดียวร่วมกับประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้สึกต่อสารนั้นความสุดยอดของการวาดรูปเล่นก็คือมันทำให้เราได้ใช้รูปแบบการเรียนรู้ทั้งหมดพร้อมกันและบางทีก็ใช้ประสบการณ์ทางความรู้สึกด้วย That is a pretty solid contribution for a behavior equated with doing nothing. This is so nerdy, but this made me cry when I discovered this. So they did anthropological research into the unfolding of artistic activity in children, and they found that across space and time, all children exhibit the same evolution in visual logic as they grow. In other words, they have a shared and growing complexity in visual language that happens in a predictable order. And I think that is incredible. I think that means doodling is native to us, and we simply are denying ourselves that instinct. ค่อนข้างเป็นรูปธรรมของพฤติกรรมที่เหมือนกับการไม่ได้ทำอะไรเลยมันฟังดูน่าเบื่อแต่มันก็ทำให้ฉันร้องไห้เมื่อฉันค้นพบมันมีการทำวิจัยทางมนุษยวิทยาเกี่ยวกับพฤติกรรมการวาดเขียนของเด็กๆและพบว่าไม่ว่าที่ไหนหรือเมื่อไหร่เด็กทุกคนมีการพัฒนาการที่เหมือนกันในด้านการตรรกะการมองภาพตลอดระยะเวลาที่พวกเขาเติบโตขึ้นหรือพูดอีกอย่างหนึ่งพวกเขามีลำดับการพัฒนาการร่วมกันทางด้านความซับซ้อนของการมองภาพอยู่ในรูปแบบที่สามารถทำในได้และฉันก็คิดว่าสุดยอดจริงๆค่ะเพราะมันหมายความว่าการวาดรูปเล่นเป็นธรรมชาติของเราและเรากำลังปฏิเสธสัญชาตญาณของเราเองค่ะ And finally, a lot of people aren't privy to this, but the doodle is a precursor to some of our greatest cultural assets. This is but one. This is Frank Gehry, the architect's precursor to the Guggenheim in Abu Dhabi. So here's my point. Under no circumstances should doodling be eradicated from a classroom or a boardroom or even the war room. On the contrary, doodling should be leveraged in precisely those situations where information density is very high and the need for processing that information is very high.
try, and I will go you one further. Because doodling is so universally accessible and it is not intimidating as an art form, it can be leveraged as a portal through which we move people into higher levels of visual literacy. สุดท้ายนี้ที่คนทั่วไปไม่รู้นั่นคือการวาดรูปเล่นเป็นต้นกำเนิดของสมบัติล้ำค่าทางวัฒนธรรมบางอย่างนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนี่คือต้นกำเนิดของพิพิธภัณฑ์กรุงเกฮิมในเมืองอาบูดาบีซึ่งออกแบบโดยสถาปนิกแฟรนซ์เกลีนี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกเราไม่ควรห้ามการวาดรูปเล่นไม่ว่าในสถานการณ์แบบไหนทั้งในห้องเรียนในห้องประชุมหรือแม้แต่ในที่ประชุมวางแผนยุทธศาสตร์ตรงกันข้ามเราควรใช้การวาดรูปเล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องมีการเรียนรู้ข้อมูลจำนวนมากและจำเป็นต้องใช้ความคิดอย่างมากในการประมวลข้อมูลนั้นและอีกอย่างคือเนื่องจากการวาดรูปเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้และมันก็ไม่ได้น่าหวังแกลเหมือนกับการที่เราต้องสร้างงานศิลปะลึกซึ้งมันจึงสามารถใช้เป็นบันไดสำหรับส่งผ่านผู้คนให้รู้และเข้าใจภาษาภาพในระดับที่สูงขึ้นMy friends, the doodle has never been the nemesis of intellectual thought. In reality, it is one of its greatest allies. Thank you. ทุกคนคะการวาดรูปเล่นนั้นไม่เคยทำให้ภูมิปัญญาต้องแตกด้วยมลทินหากแท้จริงแล้วมันเป็นหนึ่งในมิตรแท้ที่ดีที่สุดเสมอขอบคุณค่ะ